อาจมีบางครั้งที่น้อยใจในโชคชะตาชีวิตเกิดมาทำไมไม่ดีเหมือนใครเก็บเอาความจนไว้เป็นแรงบันดาลใจสักวันเราต้อง